เป็นมืออาชีพทำงานได้รวดเร็วแล้วก็เรียบร้อยโดยที่เราไม่ต้องไปตรวจสอบรายละเอียดเราก็รู้สึกโอเคประทับใจค่ะประตูแข็งแรงประทับใจตั้งแต่น้องเซลล์จนถึงผู้ที่มาติดตั้งต่างน้องน่ารักทุกคนเลยครับก็ไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นเลยแม้แต่ครั้งเดียวรดน้ำต้นไม้อะไรก็ปกติทางเฟรตอนก็ระบายน้ำได้ดีทางเคสเปซเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือกับผมอย่างดีครับแล้วก็ผมมั่นใจในการทำงานของทีมงานนี้ครับก็เลยตัดสินใจเลือกใช้ที่นี่ก็คือประทับใจในทีมงานเพราะว่ามาที10 คนเลยแล้วแต่ละคนก็คือทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีซึ่งเราก็ได้เห็นวิธีการติดตั้งแล้วเราก็ประทับใจ